อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง DIY CIY ค่ะหลังจากที่เราทำงาน DIY ภายนอกบ้านของเรามาสักพักใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้องชายขอบบ้านด้วยตัวเองหรือการจัดสวนหินเกล็ดเปลี่ยนสวนเศร้าของเราให้กลายเป็นสวนเซนที่สงบใจวันนี้ได้เลิกงามยามดีที่เราจะขยับเข้ามาทำงาน DIY ภายในบ้านของเราแล้วค่ะและนี่คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์ My Hands My Home โปรเจกต์บ้านๆที่เราจะเปลี่ยนบ้านทั้งหลังด้วยมือของเราเองเราอาศัยอยู่บ้านหลังนี้มา 6 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆบ้านของเราสร้างเสร็จตอนสมัยโควิดพอดีนะคะแล้วเราก็มั่นใจว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับทุกคนที่จะออกไปไหนมาไหนอย่างอิสระเนาะเราก็เลยไม่ได้คิดที่จะออกไปซื้อหาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งบ้านนะจนวันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ 6 ปีผ่านไปค่ะจะต้องบอกว่าเวลาผ่านไปไวมากเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็เลยคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะตกแต่งบ้านของเราสักทีแล้ววันนี้เราจะมาเริ่มภารกิจแรกที่สำคัญแบบสุดๆค่ะคือการเนรมิตห้องรับแขกของเราด้วยเตาผิงไฟจำลองกันค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเตาผิงไฟจำลองที่เราทำขึ้นมาเองกับมือเนี่ยจะพังหรือจะปังแค่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะนี่คือสภาพห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกของเราก่อนที่จะทำการปรับปรุงนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะมีเพียงแค่โซฟา1 ชุดเพื่อเอาไว้นั่งดูทีวีกับกรอบรูปที่เราแขวนบนผนังมาแล้ว5 ปีแต่ก็ไม่มีรูปอยู่ในนั้นเลยเพราะว่าเรายังหารูปที่เราชอบยังไม่เจอค่ะส่วนนี้เป็นผนังที่เราอยากจะสร้างเตาผิงไฟจริงๆแล้วมันเป็นผนังห้องนอนของเราเองค่ะก็เดี๋ยวเราจะสร้างเตาผิงไฟปลอมตรงส่วนนี้นะคะแทนที่ชั้นวางของที่เราทำขึ้นซึ่งปกติชั้นวางของนี้จะใช้วางของตกแต่งเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้มันกลายเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็วางของจิปาถะจนดูรกไปหมดเราก็เลยคิดว่าควรที่จะต้องมีโซลูชันที่ดีกว่าเพื่อทำให้บ้านของเรามันดูโคซี่มากขึ้นค่ะและนี่คือมูดบอร์ดภาพเตาผิงไฟที่เราต้องการค่ะดูเหมือนว่ามันจะสร้างด้วยคอนกรีตหรือไม่ก็เป็นคาสโตนที่ surrounding with mantle เราว่ามันดูเรียบง่ายโมเดิร์นอบอุ่นซึ่งมันน่าจะเข้ากันได้ดีกับธีมของบ้านเราค่ะเราเริ่มต้นหาขนาดของเตาผิงไฟที่เราต้องการโดยการวัดความสูงและความกว้างแล้วจึงทำเครื่องหมายมาร์กจุดไว้ที่บนผนังก่อนที่จะใช้เครื่องวัดเลเซอร์ช่วยกำหนดแนวเส้นตรงเพื่อที่จะติดเทปกาวให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการค่ะเมื่อได้ขนาดที่ต้องการหลังจากติดเทปกาวเรียบร้อยแล้วเราจึงลงมือสเก็ตภาพเตาผิงไฟที่เราอยากได้เพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องเตรียมวัสดุขนาดเท่าไหร่และจำนวนกี่ชิ้นก่อนการลงมือทำค่ะหลังจากที่เราได้ความกว้างคูณความสูงของตัวเตาผิงไฟของเราที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำโครงสร้างของตัวเตาผิงไฟของเรากันค่ะและวันนี้วัสดุที่เราจะใช้นะคะเพื่อนๆก็คือตัวโครงข้าวตัวยูค่ะเราจะใช้ตัวยูเป็นหลักนะคะเพราะว่าตัวเตาผิงไฟของเราไม่ได้รับน้ำหนักอะไรก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสว่าจะต้องใช้ตัวซีผสมนะคะเพื่อนๆจริงๆเพื่อนๆสามารถใช้โซลูชันอื่นได้นะคะอย่างเช่นการใช้ไม้มาทำเป็นโครงสร้างของตัวเตาผิงไฟแต่พอดีเรามีแผ่นยิปซัมที่เหลือที่บ้านอยู่แล้วนะคะเราก็เลยคิดว่าจะใช้ตัวนั้นแทนก็จะได้ประหยัดเงินไปอีกนิดนึงค่ะก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวโครงสร้างของตัวเตาผิงไฟของเรากันค่ะอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการขึ้นโครงสร้างนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับโครงข้าวที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะคะเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมีกรรไกรตัดอลูมิเนียมนะแล้วก็ครีมย้ำอลูมิเนียมนะคะทำให้มันติดกันเนาะก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีครีมย้ำตัวนี้เพื่อนๆสามารถใช้ตัวสกรูยิงยึดเข้าไปให้มันติดกันได้นะคะแล้วก็ที่วัดระดับน้ำนะคะเผื่อมาเช็คว่ามันได้ระดับน้ำหรือเปล่าก็มีปากกา
ที่ตลับเมตรนะคะแล้วก็สำคัญขาดไม่ได้ก็คือถุงมือก็ถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ยเวลาเราตัดหรือทำงานกับพวกอลูมิเนียมหรือของมีคมแบบนี้มันอาจจะบาดมือเราได้แล้วก็ทำให้มือเราเป็นแผลได้นะก็ต้องเซฟตัวเองไว้นะคะเพื่อนๆเราเริ่มสร้างเฟรมเตาผิงไฟแรกที่อยู่ด้านหลังโดยที่เราต้องทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามขนาดที่เราวัดไว้ก่อนที่เราจะทำการเจาะรูมาร์กจุดเพื่อยึดกับผนังต่อไปค่ะก็เดี๋ยวเราจะทำการเจาะรูตัวโครงข้าวของเรานะคะเพื่อเดี๋ยวเราจะทำการเจาะยึดกับผนังนะคะก็คือจะยึดโครงแรกเข้าไปก่อนนะคะอาจจะยากสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเมื่อได้จุดที่ต้องการแล้วก็ต่อด้วยการเจาะรูที่ผนังเพื่อฝังพุกพลาสติกจะช่วยในการยึดเฟรมเข้ากับผนังให้แข็งแรงขึ้นค่ะหลังจากทำการยึดเฟรมแรกเข้ากับผนังเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตรวจสอบระดับน้ำด้วยนะคะนี่ก็คือเฟรมแรกที่ได้นะคะเดี๋ยวเราต้องทำเฟรม2นะเพราะว่าเราต้องการให้มันมีความลึกเนาะเราก็จะทำให้มันลึกออกมาประมาณ30เซนนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ไปเช็คดูก่อนว่าโครงที่เราขึ้นเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าก็สรุปว่ามันก็บาลานซ์นะมันก็ได้ระดับน้ำนะข้างบนก็โอเคนะคะเพื่อนๆอีกข้างหนึ่งเนาะอีกข้างหนึ่งก็โอเคนะสรุปว่าก็ได้ระดับอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นโครง2ของเราแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดูกันค่ะก่อนการทำเฟรมที่2เราได้ทำการเคลียร์พื้นที่ชั้นวางของเราก่อนเพื่อให้การทำงานของเราสะดวกขึ้นค่ะข้อดีของการอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็มีสเปซเป็นของตัวเองก็จะเป็นแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆเวลาที่เราทำโปรเจกต์อะไรก็ตามแล้วเรายังทำค้างไว้ก็คือไม่เสร็จเนี่ยเราก็ไม่ต้องเก็บเลยก็ปล่อยทิ้งไว้พรุ่งนี้ก็ค่อยมาต่อความรกเป็นเรื่องดีของเพื่อนสี่ขาในบ้านของเราค่ะเพราะพวกเขาว่าชอบความรกมากถ้าทำรกที่ไหนเนี่ยก็จะไปนั่งอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะมีความสุขที่เราทำบ้านรกอ่ะมินนี่มินนี่มินนี่ say hi hi มินนี่น้องตัวนี้ชื่อมินนี่นะคะนี่ตัวป่วนมิกกี้มีพัดไว้อยู่2ตัวในบ้านนะคะแต่ข้างนอกบ้านอีก 7-8 ตัวนะเยอะมากเลยค่ะเป็นแมวของเพื่อนบ้านที่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมันอยู่บ้านเราอันนี้เป็นเฟรมที่2นะคะเพื่อนๆที่เราจะเป็นเฟรมด้านหน้าเนาะที่เราจะยึดเข้าไปกับเฟรมที่เราทำอันแรกเนาะข้างหลังที่เรายึดติดกับตัวกำแพงเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยววันนี้เรามายึดเฟรมตัวนี้เข้ากับตัวแรกกันค่ะแล้วก็ต้องเพิ่มเสริมความแข็งแรงมันอีกนิดนึงเนาะค่ะเราไปทำงานกัน
การยึดเฟรมที่ 2 เราจะเป็นที่จะต้องสร้างกล่องขึ้นมาข้างละ 3 จุด เพื่อใช้ยึดตัวเฟรมด้านหน้ากับด้านหลังเข้าด้วยกันค่ะน้องก็ยังนอนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะทำเสียงดังแค่ไหนนางก็ไม่เคยสนใจเลยเนี่ยนี่ทำโครงที่ 2 เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้คือทำโครงที่ 2 แล้วนะก็เราก็เติมกล่องที่เราจะยึดไว้ด้วยกันนะคะทั้ง2ข้างเลยนะเราทำข้างละ3 อันนะคะเพื่อนๆนี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราก็จะติดไว้3 อันนะก็เดี๋ยวเรามายึดกันค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ใช้คลิปหนีบก่อนเพื่อที่จะให้มันติดกันดูว่ามันโอเคหรือเปล่าก็เดี๋ยวมายึดตัวโครงกันค่ะตัวนัดของเราหายนะคะจริงๆมันจะต้องมีตัวนัดที่ล็อกแบบนี้นะมันก็เลยไม่ค่อยที่จะทำงานได้เต็มฟังก์ชันนะคะก็ต้องคอยจับกันบ่อยๆนะตัวนี้เพื่อนๆคะตอนนี้เราก็ได้ยึดโครงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะยึดหมดแล้วนะก็ด้านซ้ายเรียบร้อยด้านขวาก็ยึดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะขึ้นโครงตามที่เราแปะเทปไว้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยของเราไม่ได้แบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นตรงๆนะจะต้องมีองศานิดนึงนะคะตามแบบที่เราอยากได้นะก็เดี๋ยวเราจะขึ้นโครงให้ตามองศานี้ให้ได้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น2ข้างเลยนะคะอันนี้คือตามที่เรามาร์กจุดไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันค่ะเพื่อนๆคะนี่คือเตาผิงไฟของเราค่ะเพื่อนๆพอเห็นวิชั่นของเราหรือยังคะก็ในส่วนนี้มันก็จะเทราดลงไปนะคะเพื่อนๆและในส่วนนั้นมันก็จะแบบว่าองศามันก็จะเข้าไปในนั้นนิดนึงนะคะก็อาจจะได้ไม่เหมือนกับไอตัวรูปที่เราต้องการมากนะคะเพราะว่าพื้นที่เราไม่อยากจะบิวให้ตัวองศามันมากขึ้นเพราะว่าตัวกล่องตรงนี้ค่ะมันจะใหญ่มากเพราะว่าในรูปก็คือว่าของเขาจะมีตัวเตาผิงใช่ไหมคะเขาจะใส่อยู่หลังจากตัวกำแพงนะคะแต่ว่าของเราอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ตัวองศาที่มันลาดมากขึ้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำกล่องเนี่ยให้มันกว้างขึ้นนะคะซึ่งมันจะกินพื้นที่เราก็เลยไม่ได้ทำขนาดนั้นนะคะเราทำแค่ประมาณ10 นิ้วหรือประมาณ20 กว่าเซนเนาะเพราะว่าเราว่าถ้าทำ12 นิ้ว30 เซนนี่ก็คือมันกว้างมาขนาดนี้แล้วว่ามันก็ใหญ่ไปอะค่ะเพราะฉะนั้นองศาของเราก็อาจจะไม่ได้แบบว่าลาดแบบของเขามากนะคะไม่ได้แบบประมาณ45อะไรอย่างนี้คงไม่ใช่นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำตัว dry wall กันค่ะก็คือผนังเบาเนาะพรุ่งนี้เราจะติดผนังเบาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องจบแค่นี้ก่อนละเพราะก็เย็นแล้วเนาะปกติเราจะมีเวลาทำงานแค่ประมาณวันละประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติด dry wall กันค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาทำการยึดฝ้านะคะ โดยการใช้สกรูเนาะที่มันเป็นหัวคว้านแบบนี้นะคะ มันจะได้จมลงไปในตัวยิปซัมนะคะ เวลาเราโปะมันก็จะได้ดูเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแต่มันเป็นสกรูปลายแหลมนะเรามายึดกันค่ะถ้าเวลาเพื่อนๆยึดเนี่ยก็ให้ห่างจากขอบสักประมาณ1 เซนก็น่าจะดีนะคะเพราะว่าถ้าเวลาเราทำฉีกขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีพื้นที่ให้มันยึดได้อยู่เนาะก็ลองดูตามความเหมาะสมอะค่ะแต่ก็อย่ายึดให้มันชิดขอบมากเกินไปนะสำหรับการตัดแผ่นยิปซัมเครื่องมือที่ใช้มีแค่มีดคัตเตอร์ให้เพื่อนๆกรีดลงไปตามเส้นที่เรากำหนดไว้แล้วค่อยๆกดหักไปด้านหลังแล้วกรีดซ้ำอีกทีให้ขาดออกจากกันหรือไม่ก็พลิกด้านหลังแล้วกรีดตามรอยตัดก็จะทำให้ขาดง่ายเช่นกันค่ะแผ่นยิปซัมจะมีแค่กระดาษบางๆแปะไว้ด้านหน้ากับด้านหลังเท่านั้นเลยทำให้ตัดง่ายค่ะเพื่อนๆ คะตอนนี้เตาผิงไฟของเราก็ขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการซีลในส่วนของรอยต่อที่เราต่อเตาผิงไฟกันดีกว่านะคะ ก็เราจะเริ่มแรกโดยการใช้ตัวกระดาษทรายปัดส่วนขอบที่มันยังไม่เรียบนะคะก่อนการซีลนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะทำการซีลในส่วนที่เรายึดติดกันนะคะเพื่อไม่ให้มีร่องนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะเราก็จะทำการลูบคร่าวๆนะคะเราจะทำการลูบคร่าวๆให้มันไม่ขรุขระเกินไปนะคะในส่วนที่เราตัดเพราะว่าเราตัดไม่ได้เรียบนะคะก็จะทำการเอาในส่วนที่ออกก่อนที่เราจะทำการอุดร่องนะคะ เพื่อนๆ คะเดี๋ยววันนี้เราใช้ตัววอลพัตตี้ตัวนี้เป็นตัวโป๊ระหว่างแกะที่เราต่อเอาไว้นะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าฉาบฝ้าได้ด้วยนะจริงๆมันก็มีผงฝ้าเป็นปูนซีเมนต์ที่เขาใช้ฉาบฝ้านะคะแต่ว่าเราต้องมาผสมเองเราก็ขี้เกียจผสมตัวนั้นจะถูกกว่าเราก็เลยซื้อเป็นกระป๋องแบบนี้มาแล้วก็เดี๋ยวมาทำเลยดีกว่าเพราะมันง่ายกว่านะคะก็ในส่วนของรอยต่อที่มันมีแกะอยู่เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ผ้าเทปนะคะเราจะใช้เป็นเทปย่นติดแทนนะเพราะเราคิดว่าเราผ้าเทปมันไม่ได้มีกาวอยู่นะคะเพื่อนๆจริงๆเขาก็จะต้องใช้ตัววอลพัตตี้ปาดลงไปก่อนแล้วก็เอาผ้าเทปแปะแล้วก็ฉาบทับนะคะแล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้นะคะเพื่อให้มันแห้งนะแล้วก็ค่อยมาฉาบซ้ำแต่เรารู้สึกว่ามันทำงานไม่ค่อยดีเราก็เลยจะลองใช้ตัวเทปกาวย่นนะคะเทปกาวย่นมาปะแทนนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เพื่อนๆ คะสำหรับการใช้เทปกาวย่นแปะแทนเทปผ้าสรุปว่าไม่เวิร์กนะคะ เราทำการฉาบทับด้วยวอลพัตตี้ไปแล้วแต่ว่ามันมีรอยย่นมากกว่าเดิม เราก็เลยดึงออกนะ แล้วก็ใช้อะคริลิกซีแลนด์อุดรอยต่อแทนก่อนการฉาบทับอีกครั้งค่ะ หลังจากฉาบรอยต่อเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆรอจนปูนฉาบแห้งแล้วใช้กระดาษทรายขัดให้เรียบเนียนเสมอกับแผ่นยิปซัมเท่านี้เป็นอันเสร็จขั้นตอนการเตรียมพื้นผิวโครงสร้างก่อนทำขั้นตอนต่อไปนี่คือทั้งหมดของสัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาทำ texture ผิวของตัวเตาผิงไฟของเรากันนะคะ แล้วเราก็จะมาสร้างตัวเตาผิงไฟปลอมของเราด้วยตัวเองค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Happy DIY ค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ